สวัสดีครับอยู่กับช่องเสียตาน้ำซิ่งนะครับนี่เรามาดูทีมงานเรืองแสงครับทุมสระนะครับมาดู6 ล้อเทดินกันครับเมื่อวานฝนตกนะครับเละตุ้มเป๊ะไปหมดโอ้ทุ่มแล้วครับโอ้เสียงโบนี่ครับนิ่มๆเลยครับรถไถยันมานะครับดันมาแล้วครับดำกรีนนี่ครับไปใส่ครอบล้อมาใหม่สวยงามมากเลยครับฉีกตัวไม่ต้องลงจากรถเลยโอ้ลง นี่ลั่นเหมือนกันนะครับดำกรีนนะครับสีเหนียวสีที่สวยๆเพิ่งออกมานะครับปกติวิ่งแต่มันนะครับแกรับเหมามันนะครับนี่ครับงานไม่มีเลยมาวิ่งดินครับATR นะครับแต่งสวยเหมือนกันนะครับโอ้เสียงเบรกเร้าใจเหมือนกันนะครับน่าจะรถมาจากเขตสุรินทร์นะครับโอ้แรงเหมือนกันนะครับเหยียบเบาๆนิ่มๆ
ครับเสียโจลั่นกับเพื่อนนะครับคันนี้นะครับท่อใหญ่ๆมีน้ำอีกท่อมีน้ำได้ไงวะมาแล้วครับสิงห์เทคทีวีนะครับขับโดยลูกชายขับนะครับวันนี้เสียมิ่มไม่รู้ไปไหนนะครับ ไม่เปิดครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเสียตาน้ำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ